สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าในเงามืดครับและเรื่องราวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ฟังท่านหนึ่งที่ใช้นามสมมุติว่าคุณเจตครับคุณเจตส่งเรื่องนี้เข้ามาทางอีเมลพร้อมกับคำเตือนสั้นๆในบรรทัดสุดท้ายว่าสิ่งที่เราไม่เชื่อจงพยายามอย่าเข้าไปยุ่งเพราะว่าบางทีการกระทำของเราอาจส่งผลลัพธ์ที่เลวร้ายอย่างคาดไม่ถึงก็ได้นะครับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ5 ปีก่อนครับตอนนั้นคุณเจตยังทำงานเป็นวิศวกรสำรวจรุ่นใหม่ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเขาต้องเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อตรวจสอบสภาพที่ดินก่อนที่นายทุนจะเข้าซื้อเพื่อพัฒนาโครงการและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลครับย้อนกลับไปช่วงปลายฤดูฝนปีนั้นคุณเจตได้รับมอบหมายภารกิจให้ลงพื้นที่สำรวจที่ดินผืนใหญ่ขนาดเกือบ10 ไร่ในอำเภอห่างไกลของจังหวัดเลยที่ดินผืนนั้นตั้งอยู่ติดกับแนวเขตป่ารกทึบเป็นพื้นที่ที่ปล่อยร้างมานานหลาย10 ปีแล้วครับนายทุนกรุงเทพเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรีสอร์ทหรูท่ามกลางธรรมชาติครับการเดินทางไปทำงานในครั้งนั้นมีทีมงานทั้งหมด3 คนก็คือคุณเจตทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมสำรวจเต้ยเด็กฝึกงานสายโยธาที่เพิ่งลงพื้นที่เป็นครั้งแรกเป็นคนซื่อๆและค่อนข้างขี้กลัวครับพี่ออฟช่างสำรวจรุ่นพี่อาวุโสฝีมือดีประสบการณ์สูงแต่ว่ามีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือพี่ออฟแกเป็นคนปากดีมั่นใจในตัวเองสูงมากและก็ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับเลยแม้แต่น้อยพี่ออฟมักจะพูดเสมอว่าผีไม่มีจริงหรอกมีแต่คนนี่แหละที่คิดไปเองวันแรกของการทำงานบรรยากาศรอบตัวค่อนข้างกดดันครับท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆสีเทาทึมๆอากาศอับชื้นและอบอ้าวชวนให้รู้สึกอึดอัดทีมงานทั้ง3 คนต้องเดินเท้าลุยฝ่าดงหญ้าคาที่สูงท่วมหัวเพื่อปักหมุดแนวเขตจนกระทั่งช่วงบ่ายแก่ๆพวกเขาเดินลึกเข้าไปจนถึงท้ายแปลงที่ดินซึ่งเป็นจุดที่ติดกับชายป่าดิบชื้นครับตรงนั้นมีต้นไทรขนาดใหญ่ยักษ์อายุน่าจะประมาณหลายร้อยปีแผ่กิ่งก้านสาขาจนบดบังแสงอาทิตย์เกือบหมดรอบๆโคนต้นไทรนั้นมืดสลัวและก็เย็นเยือกผิดปกติและภายใต้เงาไม้นั่นเองพวกเขาก็ได้พบกับศาลเพียงตาหลังหนึ่งมันเป็นศาลไม้เก่าๆที่สร้างขึ้นสูงระดับสายตาขาตั้งทำมาจากไม้ไผ่4 ลำที่ผุพังจนเอียงกระเทเร่หลังคามุงแฝกเปื่อยยุ่ยจนแทบจะไม่เหลือชิ้นดีตัวศาลเต็มไปด้วยคราบตะไคร่น้ำสีเขียวเข้มและเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวราวกับจะฝังตัวลงไปในเนื้อไม้สิ่งที่ชวนให้รู้สึกขนลุกก็คือสิ่งของที่อยู่ภายในศาลครับมีตุ๊กตาดินเผาโบราณตัวเล็กๆหลาย10 ตัวนอนล้มคว่ำอยู่บางตัวหัวขาดบางตัวแขนหักผ้า3 สีที่เคยผูกไว้ตอนนี้กลายเป็นเศษผ้าสีหม่นหมองขาดวิ่นโบกสะบัดไปตามแรงลมเอื่อยๆดูแล้วก็น่ากลัวครับคุณเจตเล่าว่าทันทีที่เขาเห็นศาลนั้นเขาก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบอย่างไม่มีเหตุผลลมที่เคยพัดเฉยๆอยู่ดีๆกลับหยุดนิ่งลงในทันทีความเงียบสงัดเข้าครอบงำจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเองพี่ออฟผมว่าจุดนี้เราเว้นไว้ก่อนไหมหรือไม่ก็ปักหมุดอ้อมไปทางขวาหน่อยคุณเจตเอ่ยปากเตือนด้วยความหวังดีตามสัญชาตญาณคนต่างจังหวัดที่ถูกสอนให้เคารพกับสิ่งลี้ลับแต่พี่ออฟกลับหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะของเขาดังสะท้อนในความเงียบจนชวนให้รู้สึกไม่สบายใจจะอ้อมให้เสียเวลาทำไมวะเจตก็แค่ศาลไม้ผุๆเจ้าของเขาคงทิ้งไปนานแล้วล่ะถ้าผีมันมีจริงและเฮี้ยนนะป่านนี้ศาลไม่พังยับเยินขนาดนี้หรอกปล่อยให้ตัวเองอดอยากอยู่ได้ยังไงพูดจบพี่ออฟก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับเขาเดินเข้าไปใกล้ศาลรูดซิปกางเกงแล้วก็ยืนปัสสาวะรดโคนต้นไทรข้างๆศาลอย่างไม่แยแสมีหนำซ้ำเมื่อปัสสาวะเสร็จเขายังใช้เท้าเตะเข้าที่ขาไม้ไผ่ที่พยุงตัวศาลร้างนั้นอย่างแรงจนเสียงไม้หักดังเปาะตัวศาลสุดหวบลงมาเกือบติดพื้นทำให้ตุ๊กตาดินเผาหัวขาดกลิ้งหล่นลงมาเต้ยเด็กฝึกงานถึงกับหน้าถอดสีและท้องฟ้าที่เคยอึมครึมอยู่แล้วกลับมีเสียงฟ้าร้องครืนยาวๆ
ลากผ่านหัวไปทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกครับหลังจากเสร็จงานวันแรกพวกเขาเดินทางกลับมายังที่พักซึ่งเป็นบ้านไม้2 ชั้นสภาพเก่าที่เช่าไว้ในหมู่บ้านห่างออกไปราว5 กิโลเมตรบ้านหลังนี้เป็นของยายแก่ๆคนหนึ่งในพื้นที่ตัวบ้านสร้างจากไม้เนื้อแข็งผนังบ้านบางจุดมีรอยแยกจนแสงลอดผ่านได้บรรยากาศยามค่ำคืนในหมู่บ้านชนบทนั้นเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงรถยนต์มีเพียงแต่เสียงแมลงที่ร้องเป็นระยะทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงดึกสงัดเวลาประมาณตี 2:30คุณเจษสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกปวดปัสสาวะห้องนอนของพวกเขาทั้ง3 คนเป็นห้องโถงใหญ่ชั้นบนวางที่นอนเรียงรายกันบนพื้นบ้านโดยที่พี่ออฟนอนริมซ้ายคุณเจษนอนตรงกลางและเต้ยนอนริมขวาเมื่อคุณเจษลืมตาขึ้นมาสิ่งแรกที่เขารู้สึกก็คือความเงียบครับมันเป็นความเงียบที่รู้สึกผิดปกติเสียงแมลงที่เคยร้องระงมกลับเงียบกริบอากาศในห้องเย็นจัดจนคุณเจษรู้สึกชาที่ปลายนิ้วมือคุณเจษหันไปมองข้างๆบอกของพี่ออฟว่างเปล่าตอนนั้นคุณเจษคิดว่าพี่ออฟคงลงไปเข้าห้องน้ำอยู่ที่ชั้นล่างก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเขาลุกขึ้นยืนเดินเปิดประตูห้องออกไปที่ชานบ้านไม้ชั้น2เพื่อที่จะเดินลงบันไดไปชั้นล่างแต่ทันทีที่ก้าวเท้าออกจากห้องหูของเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างครืดครืดครืดมันเป็นเสียงเหมือนมีวัตถุหนักๆถูกลากไปกับพื้นไม้กระดานเสียงนั้นดังมาจากมุมมืดของห้องโถงชั้นล่างคุณเจษชะงักเท้าแสงจันทร์สลัวที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้เห็นเงาตะคุ่มของคนคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่บนพื้นไม้แต่พอเพ่งมองดีๆเงานั้นก็คือพี่ออฟนั่นเองพี่ออฟกำลังนั่งหันหลังให้กับบันไดตัวของเขาสั่นเล็กน้อยมือทั้ง2 ข้างกำลังทำท่าทางเหมือนตะกุยหรือขุดอะไรบางอย่างบนพื้นไม้กระดานอย่างบ้าคลั่งเสียงแกรกๆนั้นเกิดจากเล็บมือของพี่ออฟที่ครูดไปกับพื้นไม้จนเกิดเสียงดังพี่ออฟทำอะไรนะพี่นอนละเมอเหรอคุณเจษกระซิบเรียกตอนนั้นเสียงของเขาสั่นไปด้วยความกลัวร่างของพี่ออฟหยุดชะงักทันทีห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้งหัวใจของคุณเจษเต้นรัวเขาเห็นพี่ออฟค่อยๆเอี้ยวคอหันกลับมามองคอของพี่ออฟบิดหมุนมามากเกินกว่าที่คนปกติจะทำได้จนคุณเจษได้ยินเสียงกระดูกคอลั่นดังกรอบเบาๆในความเงียบใบหน้าของพี่ออฟในความมืดนั้นซีดเผือดครับดวงตาเบิกกว้างแต่พี่ออฟไม่ได้มองมาที่คุณเจษนะครับสายตาของเขาจ้องมองไปที่ด้านหลังของคุณเจษพร้อมกับอ้าปากค้างไว้กว้างมากกว้างจนมุมปากเริ่มมีเลือดซึมออกมาคุณเจษไม่กล้าหันไปมองข้างหลังเขาค่อยๆถอยหลังกลับเข้าห้องนอนปิดประตูลงกลอนอย่างรวดเร็วแล้วสุดตัวลงนั่งกอดเข่าตัวสั่นสะท้านไปด้วยความกลัวจนถึงเช้าโดยที่ไม่มีเสียงอะไรดังมาจากภายนอกห้องอีกเลยเช้าวันรุ่งขึ้นแสงอาทิตย์ส่องสว่างช่วยลดความกลัวลงไปได้บ้างคุณเจษรีบลงไปดูอาการของพี่ออฟก็ไปเจอพี่ออฟนอนอยู่บนแหย่งไม้ข้างล่างแต่สภาพของเขาดูย่ำแย่มากขอบตาดำคล้ำใบหน้าหมองเหมือนคนป่วยหนักและที่สำคัญปลายนิ้วมือทั้ง10 ข้างของพี่ออฟมีรอยถลอกปอกเปิกมีเลือดแห้งกลางติดอยู่ตามเล็บมือพี่ออฟนิ้วไปโดนอะไรมาพี่เต้ยถามด้วยความตกใจเมื่อเห็นมือของรุ่นพี่ออฟก้มมองมือตัวเองด้วยแววตาว่างเปล่าสับสนเขาเงียบไปนานก่อนจะตอบด้วยเสียงแหบพร่าไม่รู้สิเมื่อคืนพี่ฝันร้ายฝันว่ามีคนเอาเชือกมารัดคอพี่แล้วก็ลากพี่เข้าไปในป่าพี่พยายามตะเกียกตะกายหาทางหนีนะตื่นมามือก็เป็นแบบนี้แล้วคุณเจษพยายามเล่าเรื่องที่เห็นเมื่อคืนให้พี่ออฟฟังแต่พี่ออฟกลับปัดรำคาญและบอกว่ามันเป็นแค่การนอนละเมอเพราะว่าเขาเหนื่อยมาจากการทำงานยังไงก็ตามนะครับคุณเจษก็สังเกตเห็นว่าตลอดทั้งเช้าวันนั้นพี่ออฟมีอาการแปลกๆเพิ่มขึ้นมาคือเขามักจะใช้มือเกาที่ลำคอตัวเองอยู่ตลอดเวลาเกาจนผิวหนังเริ่มแดงเป็นรอยปื้นใหญ่และบางครั้งเขาก็พึมพำคำภาษาถิ่นแปลกๆที่ฟังไม่รู้เรื่องออกมาคนเดียวแม้จะรู้สึกไม่สบายใจ
แต่เนื่องจากกำหนดงานที่ต้องเร่งให้เสร็จทั้ง3 คนจึงต้องเดินทางกลับไปยังที่ดินแปลงเดิมอีกครั้งในวันที่2บรรยากาศที่แปลงที่ดินวันนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงลมพัดจนใบไม้เสียดสีกันดังซ่าซ่าคล้ายเสียงคนกระซิบกระซาบกันตลอดเวลาเมื่อพวกเขาเดินมาถึงบริเวณท้ายแปลงใกล้ต้นไทรยักษ์คุณเจตก็ต้องรู้สึกตัวเย็นว่าไปทั้งตัวสารเพียงตาร้างที่พี่อ๊อฟเตะจนล้มเมื่อวานบัดนี้มันกลับมาตั้งตรงอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่แค่ตั้งตรงเท่านั้นนะครับแต่เถาวัลย์และหญ้ารกๆรอบศาลกลับถูกถางออกจนเตียนโล่งอย่างเป็นระเบียบตุ๊กตาดินเผาหัวขาดที่เคยตกอยู่บนพื้นกลับไปวางเรียงรายอยู่บนแท่นไม้ภายในศาลอย่างเรียบร้อยราวกับมีใครบางคนมานั่งจัดเรียงพวกมันใครมาทำอะไรแถวนี้วะเต้ยกระซิบเสียงสั่นด้วยความผวาเพราะที่ดินผืนนี้เป็นพื้นที่ปิดไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้ามาอย่างแน่นอนพี่อ๊อฟเดินเข้าไปดูศาลนั้นด้วยสายตาที่แปลกๆครับดวงตาเขาจ้องลึกเข้าไปในศาลร้างแววตาคู่นั้นดูเลื่อนลอยไร้ความรู้สึกพี่อ๊อฟยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายนาทีขาไม่ขยับมือก็ยังคงเกาอยู่ที่คอของตัวเองอย่างแรงจนเลือดเริ่มไหลซึมออกมาพี่อ๊อฟถอยออกมาวันนี้พอก่อนเถอะพี่เรากลับกันเถอะคุณเจตทนไม่ไหวอีกต่อไปครับเขาเดินเข้าไปกระชากแขนพี่อ๊อฟให้ถอยห่างแต่ทันทีที่คุณเจตสัมผัสตัวพี่อ๊อฟร่างของรุ่นพี่ก็สะดุ้งสุดตัวพี่อ๊อฟหันมามองหน้าคุณเจตด้วยสายตาเครียดแค้นดุดันอยู่แวบหนึ่งก่อนที่สายตานั้นจะกลับเป็นปกติในวินาทีต่อมากลับก็กลับกูรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันพี่อ๊อฟพูดเสียงของเขาสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้บ่ายวันนั้นพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วงท้องฟ้ามืดมิดราวกับเป็นเวลากลางคืนเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีของบ้านพักดังสนั่นจนแทบไม่ได้ยินเสียงพูดคุยระบบไฟฟ้าในหมู่บ้านถูกตัดขาดเนื่องจากเสาไฟฟ้าล้มทั้งบ้านตกอยู่ในความมืดมิดมีเพียงแสงสว่างสลัวจากตะเกียงอันเล็กที่จุดไว้ตรงกลางห้องโถงชั้นบนทั้ง3 คนนั่งรวมกันอยู่ในห้องโถงไม่มีใครพูดอะไรความเครียดและความกลัวแผ่ซ่านไปในอากาศพี่อ๊อฟนั่งแยกตัวไปอยู่ที่มุมห้องทำให้เห็นเงาทอดยาวไปบนผนังดูบิดเบี้ยวผิดรูปอาการเกาคอของเขาก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ผิวหนังที่ลำคอฉีกขาดเป็นแผลเวอะดูน่าสยดสยองแต่เขากลับดูเหมือนไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยสักนิดเวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงดึกครับเสียงฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบพื้นดินด้านนอกความเงียบสงัดที่น่าอึดอัดก็กลับมาอีกครั้งก๊อกก๊อกก๊อกเสียงบางอย่างกระทบกับหน้าต่างชั้น2คุณเจตและเต้ยสะดุ้งพร้อมกันเสียงนั้นมันเหมือนมีใครบางคนกำลังเคาะกระจกหน้าต่างจากด้านนอกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะนี่คือชั้น2ของบ้านและไม่มีระเบียงด้านนอกหน้าต่างบานนั้นก๊อกก๊อกก๊อกเสียงนั้นยังคงดังขึ้นอย่างเป็นจังหวะเชื่องช้าแต่มั่นคงเต้ยเอามืออุดหูครางฮือออกมาเบาๆด้วยความหวาดกลัวคุณเจตพยายามรวบรวมความกล้าหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องแสงไฟไปยังหน้าต่างบานนั้นสิ่งที่ปรากฏบนหน้าต่างก็คือรอยดินโคลนเปียกๆรูปฝ่ามือคนแปะอยู่บนกระจกด้านนอกรอยมือผอมแห้งนิ้วยาวผิดปกติลากลงมาตามกระจกทิ้งคราบโคลนสีดำสนิทไว้เป็นทางทันใดนั้นตะเกียงที่จุดอยู่ตรงกลางห้องก็ดับวูบลงทันทีทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิทชนิดที่ว่ามองไม่เห็นแม้แต่มือตัวเองเลยครับคุณเจตพยายามกดเปิดไฟฉายอีกครั้งแต่ไฟฉายกลับเปิดไม่ติดเขารัวนิ้วกดสวิตช์ด้วยความลนลานและในความมืดนั่นเองเขาได้ยินเสียงพี่อ๊อฟลุกขึ้นยืนเสียงฝีเท้าของพี่อ๊อฟเดินตรงไปยังประตูห้องพี่อ๊อฟจะไปไหนอย่าเปิดประตูนะพี่คุณเจตตะโกนสุดเสียงไม่มีเสียงตอบรับครับมีเพียงเสียงเปิดประตูและเสียงฝีเท้าที่ก้าวลงบันไดไปทีละขั้นทีละขั้นคุณเจตรู้ดีว่าถ้าปล่อยให้พี่อ๊อฟเดินออกไปในคืนนี้พี่อ๊อฟอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็ได้เขารีบคว้ามือเต้ยที่กำลังนั่งตัวสั่นอยู่แล้วพากันวิ่งตามพี่อ๊อฟลงไปชั้นล่างพอลงมาถึงชั้นล่างประตูหน้าบ้านก็เปิดกว้างอยู่แล้วแสงจันทร์สลัวหลังฝนตกเผยให้เห็นแผ่นหลังของพี่อ๊อฟที่กำลังเดินก้าวข้ามรั้วบ้านมุ่งหน้าตรงไปยังถนนดินเลนที่นำไปสู่ที่ดินแปลงร้างผืนนั้น
คุณเจตและเตยวิ่งตามออกไปท่ามกลางความมืดและดินโคลนแฉะพวกเขาพยายามตะโกนเรียกแต่พี่ออฟไม่หันกลับมามองเลยสักนิดร่างกายของพี่ออฟเดินตัวตรงแขนทั้งสองข้างห้อยตกลงข้างลำตัวมองดูแล้วเหมือนกับร่างกายถูกเชือดด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็นมากกว่าพวกเขาวิ่งตามพี่ออฟลึกเข้าไปในที่ดินร้างแต่น่าแปลกนะครับที่คุณเจตวิ่งตามไปอย่างรวดเร็วแต่กลับไม่ทันพี่ออฟที่ดูเหมือนเดินอย่างช้าๆสักทีจนกระทั่งมาถึงใต้ต้นไทรยักษ์และศาลเพียงตาหลังนั้นบรรยากาศตรงนั้นมืดมิดและเย็นเยือกจนจับใจพี่ออฟเดินไปหยุดนิ่งอยู่หน้าศาลร้างจากนั้นเขาค่อยๆคุกเข่าลงบนดินโคลนก้มกราบลงไปบนพื้นอย่างนอบน้อมแต่สิ่งที่ทำให้คุณเจตและเต้ยต้องยืนแข็งทื่อจนไม่สามารถจะก้าวขาหนีไปได้ก็คือมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นเงาดำมืดกำลังยืนอยู่หลังศาลเพียงตานั้นท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมนั่นเองมีร่างของสิ่งมีชีวิตบางอย่างรูปร่างสูงโย่งผอมแห้งจนเห็นกระดูกผิวหนังสีดำคล้ำเหมือนซากศพใบหน้าแห้งตอบดวงตาทั้งสองข้างเป็นหลุมลึกโบดำสนิทร่างนั้นกำลังก้มลงมองพี่ออฟมือที่ผอมยาวและมีเล็บแหลมคมของมันค่อยๆเอื้อมลงมาสัมผัสที่ศีรษะของพี่ออฟอย่างแผ่วเบาทันใดนั้นเองร่างของพี่ออฟก็เริ่มกระตุกบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงกระดูกตามร่างกายส่งเสียงหักดังเปาะเปาะพี่ออฟอ้าปากค้างและเริ่มกวาดดินโคลนรวมถึงเศษตุ๊กตาดินเผาบนพื้นยัดเข้าปากตัวเองอย่างบ้าคลั่งเลือดสดๆไหลทะลักออกจากปากและลำคอที่เวอะหวะของเขาในตาของพี่ออฟเบิกกว้างมองมาทางคุณเจตด้วยความทรมานอย่างแสนสาหัสราวกับว่ากำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือก่อนที่ร่างของเขาจะล้มฟุบลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นดินเงาร่างสูงใหญ่นั้นค่อยๆหันมาทางคุณเจตและเต้ยคุณเจตเล่าว่านั่นคือวินาทีนรกแตกของจริงเขาคว้าแขนเต้ยแล้วหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตโดยที่ไม่หันกลับมามองข้างหลังอีกเลยพวกเขาวิ่งลุยโคลนลุยป่ากลับมาจนถึงหมู่บ้านในสภาพสะบักสะบอมและขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเช้าวันต่อมาชาวบ้านและตำรวจรวมกลุ่มกันเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพวกเขาพบพี่ออฟนอนหมดสติอยู่ใต้โคนต้นไทรยักษ์หน้าศาลเพียงตาโชคดีที่พี่ออฟยังมีชีวิตอยู่แต่เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปร่างกายของพี่ออฟพิการเนื่องจากกระดูกข้อต่อหลายส่วนบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างรุนแรงแต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือจิตใจของเขาได้แตกสลายไปโดยสมบูรณ์พี่ออฟกลายเป็นคนเสียสติสายตาว่างเปล่าไม่รับรู้เรื่องราวใดๆไม่พูดไม่จาวันๆเอาแต่นั่งเกาที่ลำคอของตัวเองจนเป็นแผลเป็นแผ่นหนาและมักจะก้มลงกราบไหว้สิ่งของทุกอย่างที่อยู่สูงในระดับสายตาโครงการรีสอร์ทหรูบนที่ดินผืนนั้นถูกยกเลิกไปโดยที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าพัฒนาที่ดินแปลงนั้นอีกเลยปล่อยให้มันกลายเป็นพื้นที่รกร้างและถูกกลืนหายเข้าไปในผืนป่าดิบชื้นพร้อมกับศาลเพียงตาหลังนั้นและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณเจตครับคุณผู้ฟังเรื่องนี้บอกให้เราคอยระลึกไว้เสมอว่าบนโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่เรายังไม่รู้และไม่สามารถอธิบายได้อีกมากมายการไม่เชื่อไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่การลบหลู่หรือการแสดงความก้าวร้าวต่อสิ่งที่เราไม่เห็นคุณค่าหรือมองว่างมงายบางครั้งผลลัพธ์ของมันอาจจะรุนแรงเกินกว่าที่ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งจะรับไหวก็ได้ขอบคุณที่อยู่รับฟังเรื่องราวของเราจนจบนะครับถ้าคุณผู้ฟังถูกใจหรือชอบฝากกดไลค์กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์หรือกดแชร์ให้กับช่องเรื่องเล่าในเงามืดของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สรรหาเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้คุณผู้ฟังอีกสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ